สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีไซเคิลนะครับขวดน้ำพลาสติกกันอีกแล้วนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้จะเป็นการนำขวดน้ำพลาสติกนะครับนำมาทำเป็นแจกันดอกไม้นะครับแจกันใส่ต้นไม้นะครับไว้โชว์หน้าบ้านสวยๆนะครับผมก็มันจะเป็นยังไงนะครับไปลงมือทำกันเลยนะครับก็จะใช้เป็นขวดน้ำ2 ขวดนะครับ